สวัสดีค่ะท่านผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าศูนย์นาสาธิตรัชมงคลขอแนะนำวิธีการปลูกดอกดาวเรืองในโครงการล้านดอกดาวเรืองล้านดวงใจถวายอาลัยแด่พ่อหลวงดาวเรืองหรือมาริโกดอกไม้ชื่อมงคลประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ดาวเรืองเป็นดอกไม้สารพัดประโยชน์และมีประสิทธิภาพสูงในการช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อุปกรณ์ในชุดเพาะดาวเรือง300ต้นมีดังนี้ค่ะขั้นตอนการเพาะเมล็ด 1. พีทมอสลงถาดเพาะบรรจุพีทมอสลงถาดหลุม1ถุงต่อ1ถาดเขย่าถาดเพาะ 2-4 ครั้งเพื่อให้พีทมอสลงถึงก้นหลุมเติมพีทมอสให้เต็มค่ะและปาดให้เรียบพอดีกับปากหลุมข้อนี้มีเทคนิคนะคะเราสามารถเทพีทมอสผสมกับน้ำเพื่อทำให้พีทมอสชุ่มชื้นก่อนบรรจุลงถาดหลุมเพื่อให้ง่ายต่อการรดน้ำในขั้นตอนแรกค่ะ 2. ทำหลุมหย่อนเมล็ดดาวเรืองทำหลุมบนถาดเพาะสำหรับวางเมล็ดค่ะสำหรับข้อนี้เราจะกดด้วยนิ้วมือหรือจะใช้ปลายแหลมของป้ายบ่งชี้กดให้เป็นหลุมขนาดลึกพอดีกับเมล็ดประมาณ5มิลลิเมตรก็ได้ค่ะ 3. หยอดเมล็ดแนวนอนหยอดเมล็ดดาวเรือง1เมล็ดต่อ1หลุม 4. พีทมอสโรยกลบนำพีทมอสส่วนที่เหลือค่ะมาโรยกลบให้พอดีกับเมล็ดไม่ให้พีทมอสหนาหรือบางจนเกินไปเพื่อช่วยให้เมล็ดแตกออกเป็นต้นกล้าได้อย่างรวดเร็วและแข็งแรงแนะนำนะคะให้หยอดพีทมอสกลบแล้วห้ามลูบหรือปาดที่หน้าดินเพราะจะทำให้เมล็ดหลุดหายไปค่ะ 5. ให้น้ำและพรางแสงหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการที่ 1-4 กระบวนการนี้เราจะนำถาดเพาะวางบริเวณที่พรางแสงและจะให้น้ำเช้าเย็นเป็นประจำอย่าให้ถาดแห้งหรือแฉะจนเกินไปนะคะข้อควรระวังสำหรับขั้นตอนนี้คือการรดน้ำที่ทำให้เกิดแรงกระแทกจนเกินไปแนะนำสำหรับมือใหม่ให้พ่นด้วยละอองน้ำจนหมาดแทนค่ะวิธีดูแลต้นกล้าดาวเรืองต้นกล้าดาวเรืองจะใช้เวลาประมาณ 10-15 วันในการเติบโตเป็นต้นกล้าอ่อนนะคะระยะที่ 1 วันที่ 1-3 เมล็ดจะเริ่มงอกเป็นกล้าระยะนี้ควรวางถาดเพาะในที่พรางแสง 80% เพื่อรักษาอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมสำหรับการงอกรดน้ำเช้าเย็นสม่ำเสมอค่ะอาจเพิ่มช่วงกลางวันถ้าวัสดุเพาะแห้งจนเกินไประยะที่ 2 วันที่ 4-8 กล้าจะเริ่มมีรากและใบเลี้ยงระยะนี้พรางแสงให้ต้นกล้าที่ 50% เพื่อให้ต้นกล้าเริ่มสังเคราะห์แสงสร้างลำต้นและปรับตัวกับสภาพแสงปกติก่อนนำลงถุงเพาะระยะที่ 3 วันที่ 9-12 กล้ามีใบจริง1คู่เราจะวางกล้าในสภาพแสงปกติไม่พรางแสงเพื่อให้ลำต้นและใบเติบโตสมบูรณ์ระยะที่ 4 วันที่ 13-15 ระยะนี้กล้าจะเริ่มมีใบจริงมากขึ้นรากก็จะเริ่มเจริญเติบโตจนเต็มหลุมเพาะช่วงวันที่ 10-15 นี้ล่ะค่ะจะเป็นช่วงที่กล้ามีความเหมาะสมจะถูกย้ายลงถุงเพาะมากที่สุดคำแนะนำการงอกของเมล็ดจะต้องมีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมประกอบด้วย 1. น้ำเพราะน้ำจะช่วยให้เมล็ดอ่อนตัวและทำละลายอาหารสะสมในเมล็ดให้โตเป็นกล้า 2. แสงแดดการงอกในระยะแรกไม่ต้องการแสงแดดแต่เมื่องอกเป็นต้นแล้วต้องการแสงแดดตามช่วงอายุ 3. อุณหภูมิเหมาะสมไม่ร้อนหรือเปียกแฉะจนเกินไปจะช่วยให้เมล็ดดูดน้ำและงอกได้เร็วขึ้นและการกลบเมล็ดจนหนาเกินไปอากาศไม่ถ่ายเทก็จะทำให้เมล็ดงอกได้ช้าลงวิธีย้ายกล้าลงถุงเพาะ 1. เตรียมดินจะใช้ดินสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียวหรือจะผสมเพิ่มเติมกับขุยมะพร้าวหรือแกลบคลุกให้เข้ากันก็ได้นะคะ 2. รองพื้นใส่ดินที่เตรียมไว้ลงในถุงเพาะ
ประมาณ3/4ของถุง 3. ทำคลอดกล้า บีบกล้าออกจากถาดเพาะ ใช้มือประคองส่วนโคน ใช้ป้ายบ่งชี้ประคองตุ้มราก ดึงกล้าขึ้นจากหลุม ข้อนี้ต้องระวังนะคะ ระวังรากจะขาด ต้องเบามือค่ะ 4. ปลูกชีวิต วางกล้า ลงส่วนกลางของถุงเพาะ 5. ฟูมฟักดูแล เติมดินจนกบโคนต้น เพราะการกบโคนต้นจะช่วยให้ดาวเรืองแตกรากใหม่ออกมาได้เร็ว 6. รดน้ำ รดใจ รดน้ำจนชุ่ม หลังจากนี้สามารถวางกล้าในที่มีแดดจัดได้ค่ะ การดูแลรักษา รดน้ำเช้า เย็น ในปริมาณเหมาะสม ไม่แฉะหรือแห้งจนเกินไป รักษาความชื้นตลอดอายุการปลูก หลังย้ายกล้าลงถุงเพาะ 20-25 วัน สามารถใส่ปุ๋ยสูตร 15-15-15 หรือ 15-00 เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้ต้นแข็งแรง ดอกใหญ่สีเหลืองสด หรือจะเพิ่มเทคนิคเด็ดยอดใบจริงคู่ที่ 3 เพื่อให้ต้นแตกทรงพุ่ม ออกกิ่งก้าน ให้ดอกได้ดี เพิ่มเติมก็ได้นะคะ ดาวเรืองน่ะมันเป็นพืชปลูกง่าย ใครๆก็ปลูกได้ แต่ความยากก็คือความตั้งใจปลูก จะปลูกเพื่อใครปลูกเพื่ออะไร ที่เราทำวันนี้ก็คือปลูกเพื่อถวายความไร้แต่พระบาทสมเด็จในรัชกาลที่ 9 ปลูกด้วยใจ ถึงจะเป็นพืชที่ปลูกง่าย แต่ความตั้งใจความใส่ใจอ่ะมันทำได้จากข้างในเราระเบิดจากข้างในคือตั้งใจปลูก และดอกดาวเรืองนี้ก็จะบานอยู่ในหัวใจของพวกเราคนไทยทุกคนที่จะพร้อมใจกันสืบสานพระราชปณิธาน อันนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล และความสุขอย่างยั่งยืนของพวกเราคนไทยตลอดไปค่ะ